จึกสุกที่สุโขทัยไปใครไม่เคยกินด้านหน้าราดซอสพริกนะคะเราคือเพื่อนกันสวัสดีจากสุโขทัยนะคะครั้งนี้มิ้นมาสุโขทัยมิ้นไม่ได้มาเที่ยวแต่ว่ามิ้นมากินค่ะเพราะว่าคำว่าสุโขทัยมาจากคำว่าสุขบวกอุทัยก็แปลว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขนะคะและความสุขของมิ้นก็คือการกินเพราะฉะนั้นครั้งนี้มิ้นขอตั้งชื่อตอนว่ากินจนจึกสุขที่สุโขทัยค่ะร้านนี้ที่มินพามานะคะชื่อว่าร้านแน่เปิดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกความพิเศษของร้านนี้ก็คือวัตถุดิบทำเองทุกอย่างยกเว้นเส้นไม่ว่าจะเป็นหนังไก่เดี๋ยวเราเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันค่ะสวัสดีค่ะนี่ตายแล้วนี่คือทำไปด้วยนะคะเปิดมาตั้งแต่รุ่นไหนคะปีแล้วครับสมัยสงครามโลกจริงไหมคะจริงครับตอนนั้นผมเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่8 ขวบตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้72ย่างเข้าเดี๋ยวหนูไปรอกินเชิญคุณลุงฉกก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะอยากลองชิมทุกอย่างก็เลยสั่งแบบทุกอย่างมาเป็นเหมือนเกาเหลาเลยตอนเนี้ยไม่เห็นเส้นเลยและนี้คือสั่งแยกมาเป็นปือกล้วยกับลูกชิ้นปลากายนี่ก็คือตีนพะโล้เป็นตีนพะโล้ที่แบบเค็มยุ่ยหอมแบบน่องไก่เห็นความนุ่มของมันไหมคะมีหมูแดงสังเกตว่ามันจะมีความมันอยู่นิดนึงมันจะนุ่มๆไหมคะอร่อยทุกส่วนเลยอ่ะนี่คือลูกชิ้นปลากรายนะคะจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงสับมีรู้สึกว่าอะไรที่ควรหนึบก็หนึบอะไรที่ควรนุ่มก็นุ่มอะไรที่ควรยุ่ยก็ยุ่ยมี10 ให้ 12หลังจากนี้เดี๋ยวจะพาเดินทางไปตะลุยกินที่สวรรคโลกเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวยายน้อยนะคะเปิดมา40 กว่าปีเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนั่นเองค่ะว่าแล้วก็รีบเข้าไปกินกันดีกว่าค่ะไปค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยไม่เหมือนที่อื่นยังไงคะเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้องเป็นน้ำตาลปี๊บก็ใส่ถั่วยาวใส่ถั่วป่นถ้าเกิดแห้งต้องมีหนังหมูด้วยเอาแห้ง1ต้มยำ1ก็ได้โอเคได้มาแล้วนะคะคือก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะโอ้ยน้ำลายสอแล้วนะคะนี่กุ้งกิ้ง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 อุ้ยอร่อยจังหวานเปรี้ยวคุณนำมาเลยอ่ะการที่เรากินคำใหญ่นะคะคือเราจะสัมผัสครบทุกอย่างนะทั้งเส้นนุ่มๆความกรอบหอมๆของกากหมูนะคะความหนืดๆของหนังหมูเนาะแล้วก็ความกรอบของถั่วฝักยาวคือมันครบหมดเลยในคำเดียวค่ะก่อนจะไปต่อมันขอมาที่ก๋วยเตี๋ยวน้ำก่อนนะคะง่วงมากถ้าใครชอบเผ็ดนะคะก็สามารถเติมพริกอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าอย่างที่บอกรสชาติของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมันจะออกหวานเปรี้ยวอยู่แล้วนะมันจะเหมาะมากคนที่ชอบแนวนี้ค่ะร้านนี้นะคะคือร้านก๋วยเตี๋ยวตาพุธค่ะเปิดมาเกือบ70 ปีแล้วนะเข้าไปกินกันเลยดีกว่าไปค่ะเมนูเด็ดของที่นี่คืออะไรคะนี่ก็จะเป็นบะหมี่นะคะบะหมี่ที่นี่ทำเองแล้วก็ราดหน้า
หน้าเกี๊ยวกรอบและหน้าหมี่กรอบอะค่ะ ที่นี่จริงๆแล้วเปิดมากี่ปี เห็นบอกว่า70 ปีทำไมพี่ยังดูสาวอยู่ล่ะคะ อันนี้รุ่นหลานนะคะนี่คือรุ่นลูกค่ะลูกตะพุด งั้นหนูไม่กวนดีกว่านะคะ หนูไปรอกินดีกว่าค่ะ มิ้นจะขอเริ่มที่เกี๊ยวทอดหมูราดหน้าค่ะ เรายังจะเริ่มไม่ได้เราต้องใส่ซอสพริกก่อนที่สุโขทัยเนี่ยนะคะ เป็นจังหวัดที่ติดซอสพริกค่ะเขาก็จะใส่ซอสพริกลงไปในราดหน้า ใครไม่เคยกินราดหน้าราดซอสพริกนะคะ เราก็คือเพื่อนกันเติมอีกนิดเพื่อความสนุกช่างกึดเอาเกี๊ยวมาทำราดหน้าเอาที่หน้าอึ้งไปกว่านั้นคือมันอร่อยด้วยเกี๊ยวเนี่ยเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆเลยกรอบมากบราโวนะคะพี่น้องชาวสุโขทัยบราโวค่ะเส้นใหญ่ทอดกรอบราดหน้านะคะทุกคนราดซอสพริกอีกเช่นเดิมอยากให้ได้ยินเสียงแล้วก่อนอร่อยมากเลยอ่ะร้านนี้แบบมี10 ให้ 10เลยอ่ะก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนหลังจากที่เรากินเส้นที่สุโขทัยมาหลายร้านติดนะคะมินก็ขอพักบ้างมินจะพาทุกคนมาทำ DIY ที่ร้านสุขเสมอค่ะที่นี่นะคะเขาจะมีการเพ้นท์ลายผ้าแล้วก็ลายเครื่องสังคโลกลงบนเค้กค่ะมันก็คือการพักแหละเป็นการพักจากของคาวมาเป็นของหวานนะคะร้านสุขเสมอนี่มีที่มายังไงแล้วทำไมอยู่ดีเราถึงมาทำลายพวกนี้คะของสุโขทัยเนี่ยมันมีที่ดังๆเลยมันก็คือจะเป็นผ้าดีนโจกกับเครื่องสังคโลกค่ะซึ่งเขาแบบราคาค่อนข้างสูงอยากให้แบบเด็กๆอาจจะแบบเข้าถึงง่ายๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าให้มินเลือกระหว่างลายสังคโลกกับลายนกคุ้มเนี่ยนะคะมินรู้สึกว่ามินต้องทำลายนี้เพราะมินว่ามันมีความเป็นไปได้สูงคือถ้ามินทำลายนี้แล้วมินไม่มีความสามารถเนี่ยมันจะออกมาเหมือนลูกออสมินเริ่มเลยนะมันไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ยมินขอพี่สาธิตอันนึงก่อนได้ไหมได้ค่ะมินลองดูได้ค่ะประมาณนี้ก่อนเลยปุ๊บทำไมมันเป็นอย่างนี้อะพี่ดูไว้เป็นวิทยาทานนะคะพี่แก้วอะวิจารณ์งานนิดหน่อยอันนี้หรอคะใช่ค่ะพี่วิจารณ์หน่อยตั้งแต่ที่มีคนมาทำ DIY ที่ร้านนะคะอันนี้สวยที่สุดเลยเอ็นรู้สึกดูคอจริงใจว่าจริงใจไหมคะหน้าตาจริงใจมิ้นจะมาถึงตอนที่มิ้นถนัดที่สุดก็คือการอันนี้จะเป็นข้าวหอมนิ่มใช่สีข้าวค่ะชิมค่ะแปลกนิดนึงรู้ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นเนื้อตาลค่ะเนื้อตาลก็จะอารมณ์คล้ายๆบัตเตอร์อ๋อคือจะแน่นๆหน่อยจะแน่นๆหน่อยแล้วก็ละเอียดกว่าสีนี้ก็ไม่ได้ใส่นะคะหอมมากๆเลยโอ้ยขอบคุณค่ะเรียกยาหาไปซื้อเค้กได้หลังจากที่ไปพักท้องกันแล้วเรียบร้อยนะคะก็ได้เวลามากินกันต่อกับร้านโกเฮงค่ะร้านนี้นะคะเป็นร้านที่เรียกว่าร้านกุ๊กช็อปค่ะนั่นคือการผสมผสานระหว่างอาหารจีนแบบไหหลำนะคะกับอาหารฝรั่งเมนูเด็ดนะคือไก่อบโกเฮงแล้วก็สตูลิ้นหมูค่ะนี่นะคะคือไก่อบมาการีนค่ะมิ้นอยากให้ทุกคนฟังเสียงนี้ไว้ให้ดีนะคะ1 2มันไม่ใช่กรอบหนาๆแต่มันเป็นการกรอบแบบบางๆอะค่ะนั่นแหละค่ะสตูลิ้นหมูค่ะคือจริงๆแล้วร้านกุ๊กช็อปเนี่ยมันเกิดจากที่แบบช่วงที่ฝรั่งเขาเข้ามาในเมืองไทยแล้วเขาครอบเอากุ๊กจากไหหลำมาด้วยแล้วเวลาเขาทำเมนูเนี่ยมันก็ต้องมีการดัดแปลงเพราะว่า
มันไม่ได้มีวัตถุดิบในการทำทุกอย่างไงมันเลยต้องเกิดการ mix and match มันก็เลยกลายเป็นร้านคุกช็อปแบบจีนผสมฝรั่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ อย่างเช่นสตูอันนี้นะโอ้โหมินชอบเมนูนี้อ่ะมีความแบบมะเขือเทศสูงมากเลยออกเปรี้ยวออกหวานนะชอบเมนูนี้ไปกินแล้วค่ะที่นี่นะคะชื่อว่ากันเนชาแกลเลอรี่ค่ะเป็นแกลเลอรี่ที่เขาปั้นเกี่ยวกับพวกเครื่องสังคโลกไม่รู้ว่าพี่เขาใช้มินทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่นี่ทำไมถึงชื่อกันเนชาคะพี่คะ เรานับถือองค์พระพิฆเนศเป็นที่มาของชื่อบ้านค่ะ นี่ก็ใช่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตรง โน่นข้างบนโน่นก็มี อ๋อ รอบๆบ้านมีหมดค่ะนี่จะชวนน้องมิ้นมาวาดลายสังคโลกแล้วก็มาปั้นดินกันดีไห โอ ม เค คะมี เดี๋ยวดูในบ้านก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปปั้น สังคโลก วาด เย กั อะ น แยะ นะ ค่ะทุกเส้นที่เห็นนี่คือแฮนด์เมด100%ด้านบนนั้นก็คือเอาปลาก้นด้วยก้นจานแต่ละใบมารวมไม่ใบเดียวกัน ทำไมถึงเป็นรูปปลาคะ ปลาเป็นสัญลักษณ์ของกรุงสุโขทัยในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว อ๋อแสดงความอุดมสมบูรณ์ ใช่ วันนี้มิ้นก็ให้มิ้นปั้นอะไรดีคะพี่คะ มันนกคุ้มไหม อันไหนคือนกคุ้มคะ นี่ไง นี่คือนกคุ้ม นกคุ้มนกคุ้มคือนกนำโชคคือลัคกี้เบิร์ดบ้านไหนมีนกคุ้มเชื่อว่าไฟไม่ไหม้บ้าน แล้วก็เป็นคุ้มของคุ้มภัย ดีงั้นหนูปั้นอันนี้ดีแล้ว เอานะก้มอ่ะวนสนุกสนาน1 2 3พอ โอเค นิ้วโป้งกดไปตรงกลางไปเลยปึ๊บว้าวโอ้โหดูสิ พี่ว่ามันต้องผสมพันธุ์กับตุ๊กตาหิมะนี่เลยพี่ศัลยกรรมให้เนาะ ศัลยกรรมนะคะพี่ศัลยกรรมโอ้ยเนี่ยสวยแล้วอ่ะ ปั้นรูป หัวเล็กๆดูเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ ใช่ ดูสิ นี่ก็วาดปากอย่างนี้ ด้วยอันนี้ อ่า นี่ปั่นเรียบร้อยนะคะ แถบแยกไม่ออกเลยทีเดียวว่าใครปั้นอันไหนนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเข้าเตาก็รออีก 2-3 อาทิตย์ก็จะส่งมาที่บ้านนะคะ สนุกไหมวันเนี้ย สนุก ขอบคุณมากขอบคุณน้องมินที่มาเยี่ยมกันเนชามาก ได้เลยขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ มาถึงร้านสุดท้ายนะคะคือร้านผัดไทยป้าแอ๋วค่ะ ความพิเศษของผัดไทยที่นี่ก็คือเป็นผัดไทยเอาแต่ใจตัวเอง พูดไปจะโดนป้าแอ๋วด่าเลยคืออย่างนี้คือป้าแอ๋วเนี่ยแกชอบกินผัดไทย และแกก็จะใส่ทุกอย่างที่แกอยากใส่ลงไป โดยไม่แคร์ว่าผัดไทยจริง ๆเขาใส่อะไร ยกตัวอย่างเช่นหมูเด้งค่ะ ได้ยินมาว่าแกดุนิดหน่อย ก็อาจจะมีสิทธิ์โดนด่าได้หรืออาจจะไม่โดนด่า ก็เตรียมใจมาก่อนเลยตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปสั่งกับแกดีกว่าค่ะไปค่ะป้าแอ๋วนี่ขายมานานยังคะ เดี๋ยวแป๊บคุยไม่ได้เดี๋ยวเพี้ยนขายมาตั้งแต่เป็นสาว ขายหนูอ่านมาว่าป้าแอ๋วชอบกินผัดไทยมากจริงไหมคะ ไม่กินหรอกจริงแล้วเป็นคนที่กินผัดไทย แล้วทำไมป้าแอ๋วถึงมาขายผัดไทยได้คะ จะพัดจะผู ทำไมถึงใส่ลูกชิ้นปลากับ นี่แล้วแต่คนกินจะใส่อะไรก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ หนูมีคำถามอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกกันว่าป้าแอ๋วดุมากจริงไหมคะ ไม่ถูกแต่เป็นคนเสียงดังเป็นคนพูดไม่เพราะพูดง่ายๆ เราจริงจัง เราจริงจังกับงานมากเกินไปคือกลัวลูกค้าจะไม่ทันลูกค้า แล้วหนูไปนั่งรอกินดีกว่า อันใดเลยกินร้อนๆอร่อยดี นี่ค่ะพร้อมกินแล้วค่ะทุกคนนี่คือลูกชิ้นปลามันอร่อย แต่มันไม่ค่อยผัดไทยอะค่ะ หรือมิ้นอาจจะลืมใส่ถั่วงอกหรือเปล่ามิ้นลองใส่ถั่วงอกก่อนมันคือผัดไทยผสมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอะค่ะหมูเด้งนี่มันคืองานอาร์ตสุดยอดจริงก่อนที่มินจะไปกินต่อมินจะขอปิดคลิปก่อน
ผมบอกเลยว่าการมาสุโขทัยครั้งเนี้ยสนุกมากเขาเรียกว่ากินจนจุกสุโขทัยใช่ไหมคะไม่อย่างนั้นจริงๆสิ่งที่สังเกตได้เลยที่สุโขทัยนะคะคือคนนี่อาร์ตมากอยากทำอะไรก็ทำไม่มีขอบเขตอะไรทั้งสิ้นนี่คือจังหวัดแห่งศิลปินที่แท้ทรูก็อยากให้ทุกคนลองมาดูวันนี้มันขอลาไปกินงานอาร์ตต่อนะคะครั้งหน้ามันจะพาไปเที่ยวไหนรอติดตามค่ะแล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาสุโขทัยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ